วัสดีค่ะทุกคนในวิดีโอนี้เกรซจะสอนทุกคนว่าพูด Happy New Year ภาษาไทยยังไงแล้วก็ในวิดีโอนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเป้าหมายในวันปีใหม่แล้วก็สิ่งที่คนส่วนมากทำในวันปีใหม่ Happy New Year ภาษาไทยคือสวัสดีปีใหม่สวัสดีที่เหมือนกับคำว่า Hello ภาษาไทยค่ะแล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ถ้าทุกคนดูวิดีโอก่อนที่เกรซทำก่อนหน้านี้เกี่ยวกับวันคริสต์มาสแน่นอนว่าจะต้องได้ยินคำว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสแล้วใช่ไหมคะคำว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสใช้ได้กับปีใหม่เหมือนกันนะคะสุขสันต์วันปีใหม่อีกหนึ่งวิธีที่ใช้ได้ก็คือ I wish you happiness on the new year ขอให้มีความสุขวันปีใหม่ขอให้ I wish มีความสุข have happiness วันปีใหม่ New Year ประเทศไทยฉลองปีใหม่3ครั้งค่ะ1คือปีใหม่สากลซึ่งนั่นก็คือวันที่1มกราปีใหม่ที่2คือสงกรานต์จะจัดในช่วงเดือนเมษายนเป็นปีใหม่ไทยที่สำคัญที่สุดแล้วก็ปีใหม่ที่3คือวันตรุษจีนหรือว่าภาษาอังกฤษพูดว่า Chinese New Year เรามาดูกันนะคะว่าคนส่วนมากทำอะไรช่วงวันปีใหม่มีบางคนไปเที่ยวต่างจังหวัดบางคนกินปิ้งย่างกับครอบครัวบางคนไปเข้าดาวกับเพื่อนบางคนทำความสะอาดบ้านแต่ว่าปีนี้เกรซมาเที่ยวที่โคลอมเบียตอนนี้เกรซมาที่เมืองเล็กๆค่ะที่อยู่ใกล้ๆเมเดยินที่ชื่อว่าฮาร์ดิน J-A-R-D-I-N นะแต่ว่า J อ่านออกเสียงว่ากับ H ดูสิคะเห็นไหมล้อมรอบด้วยภูเขาถัดไปเรามาพูดถึง New Year Resolution กันนะคะ New Year Resolution ภาษาไทยคือเป้าหมายปีใหม่ปีใหม่นี้เกรซมีเป้าหมายจะทำวิดีโอมากขึ้นแล้วก็ทำไลฟ์คลาสใน YouTube แล้วก็ทำคอร์สสำหรับคนที่อยากเรียนภาษาไทยแล้วก็อยากจะเล่นอูคูเลเล่ให้เก่งขึ้นอยากจะสอนดนตรีแล้วสุดท้ายคือเกรซอยากจะพูดภาษาตุรกีเก่งมากถ้ามีคนถามคุณว่าปีใหม่นี้มีเป้าหมายจะทำอะไรคุณจะตอบว่าอะไรคะอาจจะมีคนบอกว่าอยากจะลดน้ำหนักหรือว่าอยากจะเรียนภาษาไทยอยากจะพูดภาษาไทยให้เก่งขึ้นอยากจะหางานใหม่หรือว่าอาจจะอยากจ่ายหนี้ให้หมดปีใหม่นี้คุณมีเป้าหมายจะทำอะไรบ้างคะเกรซอยากรู้มากเลยเขียนลงไปในคอมเมนต์นะคะโอเคค่ะวิดีโอนี้จบเท่านี้แต่ว่าถ้าพวกคุณอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ของวันปีใหม่แล้วก็วิธีการพูดถึงเป้าหมายตัวเองแล้วก็สิ่งที่ตัวเองทำในวันปีใหม่นี้ถ้าใครอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมอย่าลืมเข้าไปใน Patreon ของเกรซนะคะก่อนจบวิดีโอนี้เกรซก็อยากจะบอกว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้ในปีหน้าขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามเกรซทั้งในช่องนี้แล้วก็ในอีกช่องหนึ่งที่เกรซมีของ Polyglot Grace สำหรับปีหน้าถ้ามีใครมีคำแนะนำอะไรสำหรับคอนเทนต์ที่เกรซสามารถทำได้แล้วก็จะทำให้ช่วยทุกคนให้เรียนภาษาไทยได้เก่งขึ้นก็เขียนในคอมเมนต์นะคะแล้วเกรซจะเข้าไปอ่านสวัสดีปีใหม่ค่ะ